าวกลางวันสั่งที่นี่ได้เลยนะร้านอาหารเขาแบบเมนูเยอะมากทั้งจานเดียวทั้งกับข้าวแล้วเขาก็จะมาส่งถึงที่เต็นท์เลยเดี๋ยวเราค่อยเริ่มทำมื้อเย็นหิวครับกินข้าวก่อนนะครับเราจะมาเริ่มรีวิวร้านนี้กันนะคะสำหรับชลบุรี Mountain Camp ถือว่าเป็นร้านที่ร่มรื่นมากๆมีลมแรงตลอดทั้งวันเรามาในช่วงเดือนเมษายนที่อากาศร้อนมากประมาณ40องศาแต่ว่าพอเข้ามาถึงในร้านก็มีลมเย็นมาตลอดไม่ร้อนเลยนะคะบางทีลมก็แรงไปด้วยซ้ำจนเท้าแทบจะปลิวแล้วนะสำหรับการมาที่นี่ก็ต้องจองล่วงหน้าทางเพจ Facebook ของเขาก่อนนะคะราคา250 บาทต่อคนแล้วก็มาถึงเนี่ยเราก็มาแจ้งเขาแล้วคุณลุงเจ้าของก็จะพาเลือกว่าเราจะกางตรงไหนนะคะตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำที่แบบดีมากอ่ะเป็นแบบเหมือนญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่นแบ่งชายหญิงคนละฝั่งนะตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งของห้องน้ำผู้หญิงก็จะมีห้องที่เป็นห้องส้วมเนี่ย5 ห้องทั้งเป็นชักโครกทั้งหมดนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งมีไดร์เป่าผมด้วยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องอาบน้ำ5 ห้องมีน้ำอุ่นประมาณห้องหนึ่งหรือ2 ห้องเนี่ยแหละแต่ว่าช่วงนี้อากาศก็ร้อนมากนะก็คงไม่ค่อยมีใครอาบน้ำอุ่นเท่าไหร่ไดร์เป่าผมมี2 ตัวด้วยต่อไปก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งที่จะอยู่ถัดจากห้องน้ำไปก็จะเป็นโซนลานหินนะซึ่งตรงนี้ตอนเรามาถึงก็เต็มเรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าคนน่าจะชอบฝั่งนู้นเพราะว่าวิวจะสวยเปิดโล่งไม่มีต้นไม้บังส่วนฝั่งที่เป็นสนามหญ้าเนี่ยจะมีโซนที่เป็นโซนริมน้ำก็จะอยู่ชั้นล่างสุดคนก็จะจองมากกว่าโซนที่ถัดขึ้นมานะโซนที่ถัดขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นยกระดับขึ้นมาอีกอันนึงก็ร่มรื่นเหมือนกันอยู่ที่ว่าชอบแบบไหนเนาะก็เลือกเอาได้เลยคุณลุงเจ้าของก็ใจดีมากก็แนะนำว่าถ้ามา2 คนให้กางตรงนี้เพราะว่าถ้าไปอีกตรงนึงมันก็จะไปติดกับกลุ่มใหญ่นะเยอะๆเลยค่ะเยอะไปค่ะมันตั้งอันนี้ไม่ได้สักครู่นะคะใครอยากทดสอบความแข็งแรงของทาร์ปเชือกเสาต่างๆนะคะให้มาที่แคมป์นี้เราจะพาไปดูห้องน้ำอีกจุดหนึ่งที่เมื่อกี้เราไม่รู้ว่ามีเนาะเราก็เดินไปไกลเชียวค่ะถ้าใครนอนฝั่งที่ไม่ใช่ลานหินกรวดนะคะก็มาเข้าห้องน้ำฝั่งนี้ได้ใกล้กว่าเยอะเลยเนาะเขาก็ว่าอยู่ค่ะทุกที่ล้างจานด้วยมันเหมือนกันมากเลยอ่ะอันนี้ผู้ชายตัวอะไรฝั่งนี้แค่2
ห้องอาบน้ำ2 ห้องนะคะจะพาไปชมวิวที่สะพานกันนะคะตามเลยค่ะห่างจากเต็นท์เพียง29ตรงนั้นเป็นฝ่ายบุคคล ไม่ฝ่ายบุคคลเลยใช่ก็เขียนได้ครับบุคคลไม่ต้องข้ามเข้าฝ่ายบุคคลนะลูก Oh, to see without my eyes. The first time that you kissed me, boundless by the time I cried. I built your walls around me. ติดกันจังต้องใส่เข้มข้นอีกไหมคะถ่ายแม่เลยอ่ะ Stand by me, stand by me. Whenever you stumble on your stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me, stand by me. Oh.ยอมแพ้นะคะลมแรงมาก กลัวนอนไม่ได้เก็บขาไปเลยดีกว่า นี่ก็โอเพนแอร์ดูดาวไปด้วยเลย เก็บขาเรียบร้อยซะ Stand
All the faces flashing by said hello, we've said goodbye. Maybe we'll meet up again in love next life. No one said it'd be easy, but I never. Since you stepped into my life, like someone brought the vision to the blind every time that you smile, like the sun that shines in the midnight sky. You are the only one. You are the only one.แล้วเจอกันใหม่หน้าฝนนะ Send by me, whenever you need someone, you stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand by me. Send by me.